ทุกคนตอนนี้นะคะมิ้นก็อยู่หน้าเรือนจำบางขวางนะคะที่มาที่นี่วันนี้เนี่ยเพราะมิ้นได้ยินมาว่าใกล้ๆเรือนจำเนี่ยมีร้านอาหารร้านหนึ่งมีพี่ๆนักโทษที่ใกล้พ้นโทษเนี่ยทำอาหารแล้วก็มาฝึกอาชีพที่นี่ซึ่งได้ข่าวว่าอาหารน่ะก็อร่อยมากๆเชิญเฮ้ยเดี๋ยวเว้ย เปิดโจทย์เลย อยากรู้ว่าถ้าเป็นคนดังเวลาไปอยู่ข้างในอะคะเราจะมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่นเขาไหมคะหรือว่าเท่ากันหมดแล้วอันนี้ขอถามเพิ่มเติมว่าในเรือนจำเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งใช่ไหมคะก็จะมีสมเด็จมันมีฉายาอะไรบ้าง สมเด็จพ่อบ้านจิกโกซามูไรไขควง แล้วซามูไรคืออะไรคะ เปรียบเสมือนมือเหมือนเป็นบอดี้การ์ด หน้าที่ก็คือตีนเพราะไม่มีใช้ตีนกับคน คือง่ายๆเนี่ยในเรือนจำเขากินแซนด์วิชทูน่าเหมือนกันนะเขามีแซนด์วิชทูน่าแบบของเรือนจำนะเคยกินไหม โอ้โหแล้วคดีอะไรคะที่ถือว่าเป็นคดีที่นช.ด้วยกันหรือว่านักโทษด้วยกันไม่เอาเลย ทางเพศกับเด็ก ทุกคนตอนนี้นะคะมิ้นก็อยู่หน้าเรือนจำบางขวางนะคะที่มาที่นี่วันนี้เนี่ยเพราะมิ้นได้ยินมาว่าใกล้ๆเรือนจำเนี่ยมีร้านอาหารร้านหนึ่งมีพี่ๆนักโทษที่ใกล้พ้นโทษเนี่ยทำอาหารแล้วก็มาฝึกอาชีพที่นี่ซึ่งได้ข่าวว่าอาหารน่ะก็อร่อยมากๆแต่ว่าเรามาถิ่นนี้เนี่ยเรามาคนเดียวเราก็อาจจะดูขาดความรู้ไปนิดนึงเราต้องการพ่อบ้านมาเป็นไกด์ให้เราทุกคนเขาก็จะมีฉายากันเนาะไม่ว่าจะเป็นเอิร์นบิ๊กเทมเพิลรังม้องไม่ได้เดี๋ยวกูนรกกินหัวรังพระนครส่วนมิ้นท์อะพระราม 9มาวันนี้แหละจะพาทุกคนมาทัวร์ร้านนี้นะคะ และมิ้นเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงมีคำถามเกี่ยวกับเรือนจำและชีวิตข้างในเรือนจำโดยเฉพาะนวินนะคะที่เป็นสาวอ่อนโยนบอบบางทำอะไรไม่ค่อยเป็นติดแกมก็อยากจะมาเรียนรู้และฟังเรื่องราวของพี่ๆเขานะทั้งพี่เอิญและพี่หลังเนี่ยเขาก็เป็นออกมาข้างนอกนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตปกติทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตเขาปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้างแล้วก็ชีวิตเรือนจำข้างในปัจจุบันและเมื่อก่อนต่างกันยังไงบอกทุกคนก่อนนะว่าการถ่ายทำวันนี้เนี่ยเราได้ขออนุญาตสถานที่และทุกคนเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้น no drama ก็ถือว่าดีใจมากๆที่เราได้มาทำคลิปนี้นะคะเพราะว่าเคยมีคนคอมเมนต์ในช่องนะคะว่า FC จากเรือนจำบางขวางครับก็เลยบอกเฮ้ยแล้วเขาเปิดกันยังไงอ่ะเขามีทีวีไหม YouTube เขาพรีเมียมไหมเดี๋ยวมาอัปเดตกันวันนี้เราก็มีน้องสาวคนหนึ่งที่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้างในแว่นพูดเลยอย่าซีเลงอย่าซีเลง โอ้มันต้องทำอย่างนี้เอ้ยอย่าซีเลงอย่าซูริงนมนะล่ะไหนนมนะ ไม่มี อ้าวทำไมถึงไม่รับ กลัว ถ้าเป็นพี่นะโดนไปละตะกะมินเพิ่งสังเกตนะคะว่ารอบๆเรือนจำเนี่ยเขาก็มีเหล็กกั้นนะคะทุกคนก็ถือว่าแบบ security เขาอ่ะก็ดูหนาแน่นอยู่นะมินได้ยินมาว่าเรือนจำบางขวางเนี่ยน่าจะเป็นโหดท็อปที่สุดในประเทศไทยนะแต่ว่าถ้ามีโหดกว่านี้บอกมานะเดี๋ยวไปเจอพี่เอิญกับพี่หลังพระนครกันค่ะส่วนมินเดี๋ยวให้พี่ๆเขาตั้งฉายาให้ดีกว่าถ้ามินไปอยู่แต่ว่าไม่อยู่นะก็ถึงแล้วนะคะเหมือนคาเฟ่ร้านอาหารปกติเลยนะแล้วก็นี่มีนวดด้วย300เองนะอันนี้ประคบสมุนไพรแล้วก็มีนวดสุขภาพฮัลโหลนวดเหรอคะ เขาชวนนวดสยิวอ่ะ แค่จับมือก็ฟินแล้วอุ๊ยอันนี้ดีจริงนะมาทำอะไรกันมีนัดกับผู้ชายค่ะเพราะว่าหลอกพี่ไม่มีดอกไม้เก็บไม่เยอะเก็บอะไรคะเก็บไว้เยอะไม่สับเอ้ยจะไม่อย่างนั้นเนี่ยเก็บไว้เยอะดีกว่าเดี๋ยวหนูมานวดนะนี่ใส่เสื้อเฟนดิเลยนะอันนี้เป็นอีก มันก็จะเป็นของก๊อปหรือเปล่า ก็นอก แดงหรือเปล่า มีน้องทักนะคะว่าตัวจริงพี่หล่อมาก ก็มีครับแบบไม่รู้ว่าเขาโปรแบบหรือเปล่า
อุ๊ยเรียบร้อยจังเลยอ่ะวันหนูจะไปถ่ายรายการก็มาดิครับ แต่ว่าไม่เจอพี่แต่วันนี้ได้เจอกันแล้วนะคะขออนุญาตนะคะยินดีต้อนรับพี่เอิญ Big Temple วัด ทำไมต้องวัดใหญ่คะ ก็บ้านผมอยู่วัดใหญ่ฮะ วัดใหญ่อยู่ที่วงเวียนใหญ่ วงเวียนใหญ่ นี่ FC ตลาดไปเที่ยวโสดไหมคะตอนนี้ ไม่โสดแล้วดิ ไม่โสดแล้วนะ เสียดายมาก แต่มีลูก มีครับ มีลูกกี่คนนะคะ หน้าคนหนึ่งแล้ว อุ้ยสวัสดีค่ะโสดไหมคะโสดครับโสดกี่เปอร์เซ็นต์100ครับชื่ออะไรคะชื่อแมนยูครับพี่ตั้มเป็นแมนยูเหรอคะ ครับผมเด็กผี พี่หนูแฟนเชลซี ถูก แต่ กัน ช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ ต่ำต้อยเลี่ยดินต่ำเตี้ยเลี่ยดิน อยากพักผ่อนเตะเจ็บเยอะ คือว่าคุณเล่นเพื่อสุขภาพ ถูกโอ๊ยพี่ลำอยู่เลยเนี่ยสวัสดีเป็นทางการนะพี่เอิญก่อน กับผมหลังฮะ ด้วยขอโทษพี่หลังอายุเท่าไหร่นะคะจะ ปีนี้ 43แล้วครับ พี่หล่อนะตัวจริงอ่ะ ขอบคุณครับปกติไม่ค่อยมีผู้หญิงชมนะ มีแต่ผู้ชายชมผมก็แปลกใจทำไมผู้ชายชมเราหล่อ แต่ยากนะ การที่ผู้ชายชมใครหล่อแสดงว่าเขาต้องชอบเรามากๆนะคะ อ๋อ ไปเรื่อยไปเทยเหมือนแม่ค้าค่ะทุกคนเป็นไหมแบบ ครับ รูปหล่อมานี่มา มันคือกลยุทธ์ในการขายของแต่ว่าเมื่อกี้จริงใจนะคะ ดูอย่างหน้าแล้วจริงใจนะ เฮ้ยแต่ว่ามีของฝากให้พี่ๆนี่พี่หลัง อันนี้เป็นเสื้อบอลของช่องยังไม่มีขายเลย ผมครับ ได้ครับ มีอะไรอร่อยครับพี่ สำหรับผมเนี่ยมันอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวไปทัวร์กันดีกว่าได้อุ้ยมาแล้วเนี่ย มา ฝน แล้วงานเข้าแล้ว มาฝนมาพี่ระวังนะบางฝนให้พี่เอิญก่อน โดนน้ำไม่ค่อยได้ โดนน้ำแบบละลายฮะ ทำไมคะพี่เป็นสบู่เหรอ ผมไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ เหรอระวังป่วยนะ ครับผมขอบคุณมากครับ พี่หลังเป็นลูกครึ่งอินเดียแถบไหนคะ พ่อเป็นแขกขาวนิวเดลีพ่อมาอยู่ที่ไทยนานมาก ผมมีเชื้อสายจีนด้วยแม่เป็นคนจีนฮกเกี้ยน เราพูด ไม่ได้ ไม่ได้เหรอคะมีรูศัพท์หนึ่งถ้าพี่ไปอินเดียพี่ไปใช้ได้นาฮิแปลว่าไม่ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม เรื่องจริง ภาษาอินเดียจริง ๆ ไปเสิร์ชได้เลย ผมเคยไปครั้งหนึ่งหูเป็นหนวกหูมันดีดแต่แบบ ไปนิวเดลีไหม ใช่พี่สาวพากลับไปเยี่ยมบ้านของพ่ออะไรเงี้ยแต่เขามันเป็นมาโซยัสเนี่ยโอ้โหลำบากมากกินไม่ได้ อาหารอินเดียกับอาหารในเรือนจำอันไหนทานง่ายกว่ากัน เดินจำมันคุ้นชินไง อ๋อโหแล้วเราสั่งแบบแซลมอนอะไรอย่างงี้โอมากาเสะด้วย ไม่มีเลยฮะยุคผมไม่มีเลย ยุคพี่หลังก็คือกี่ปีที่แล้ว ประมาณ 14 ปีที่แล้ว พี่เข้าตอนอายุ คือจริงๆนะผมเริ่มติดตั้งแต่คุกเด็กแล้วอายุ ก็คือคุกเยาวชน 15 ยุคเยาวชน พอเข้าเรือนจำนี่เริ่มเข้าตอนอายุ 18 ผมบอกนี่เลยดีกว่าว่า ย้อนกลับไปปี 2542 47 เอาแค่นี้นะ คุกเด็กที่เรียกว่าสถานพินิจเยาวชนเนี่ยนรกทั้งเป็นโหดมาก เพราะว่าพอปี 43 เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยมันแหกออกเลยมันก็เลยผูกขาดกับเรือนจำสมมติถ้าเด็กคนไหนเกเรก็ส่งไปที่เรือนจำสถานเป็นหนุ่มกลางคือจะเป็นเยาวชนอยู่ก็จริงแต่ไปฝากเรือนจำดูแลกฎระเบียบมันไม่ได้เป็นเหมือนกับยุคปัจจุบันที่มีมาตรามีหลายๆ คนช่วยเด็กเยาวชนนะไม่มี เหมือนกับระบบเจ้าหน้าที่ในการดูแลก็น้อย ดูแลไม่ทั่วถึงมันเลยมีระบบขาเล็กขาใหญ่ให้นักโทษดูแลกันเอง ก็ปกครองระแบบสามเตี้ยหมายความว่านับ 1 2 นับผิดตกทุกอย่างใช้กำลังหมดแล้วไปยืนอะไรข้างนอกอ่ะเขาถ่ายงานกันตั้งนานแล้วคุณก็ไปยืนอยู่ข้างนอกปะนี่เมื่อกี้ผมโดนภาษาอินเดียมาแล้วนะ พี่อยากไปอินเดียไหมคะ ถ้ามีโอกาสนะอยากจะไป ถ้าเราจะต้องเอาตัวรอดในอินเดียเราต้องรู้ภาษา ขออนุญาตมองหน้าเขาด้วยนะ พี่ลองถามว่าเอ้ย you want butter chicken You want butter chicken นาฮี ทำไมมันฟังดูไทยๆมัน แปลว่าไม่ คุณลองนายไปทางนู้นนิด โดนแล้ว ไม่ใช่คำหยาบเลย ไม่ใช่คำหยาบมันเป็นคำแบบคล้ายคลึง คือมันเหมือนเลยมันไม่คล้ายมันใช่เลย เดี๋ยวเรามาสั่ง เมนูกันดีกว่า พี่หลังเคยมาทานแล้วใช่ไหมคะ เคยครับ ให้พี่ๆเลือกก่อนเลย เอากาแฟทานโนด สั่งมีแฟร์แก้ว อ้าวอันนี้คือวิธีสั่งที่ถูกต้องเหรอคะ ก็เดี๋ยวได้ออกไปเขาจะเตะเรา แล้วพี่สั่งไง แฟโก้นี่ เอ้ย กาแฟโก้ดิยังเอง ไอพี่ผมล้อเล่นครับจริงๆเห็นตาขวามาเลย เพราะว่าถ้าไปเราจะได้แบบอันนี้ไม่ไปดิ แล้วพี่อะไร อะไรนี่คือ กินอะไรคะ หมูทอด พี่อะคะ ขอดูหน่อยเต็มนะกินเต็ม ไม่กินอาหารคาวเลยเหรอ อันนี้ไม่กินไอติมเลย สำเนียงมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอคะ ครับผม คือพูดเร็วๆแฟครับแฟอ๋อก็รวบๆงั้นนี้ต้องคุยอย่างนี้ อันนี้ได้ไหม เคยถ่าย YouTube กับผู้หญิงไหมคะ เคยฮะเพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงที่เรามาถ่ายเขาจะผ่านคุกมาไงช่องผมสัมภาษณ์นักโทษ ไม่ผ่านก็อาจจะเดี๋ยวผ่านก็ได้ครับ ยังตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ ใกล้แล้วเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าแบบเราแบบเป็นหน่อมแนมเปอป่องอ่ะเป็นเปอป่องอย่างเงี้ยเราจะโดนรับ ถ้าเราสาธยายให้แบบชัดเจนอย่างมิ้นท์เนี่ยเป็นคนน่ารักคนสุขเข้าไปปุ๊บเนี่ยคนที่มีอิทธิพลอยู่ในเรือนจำอย่างเช่นทอมหรือแมนเนี่ยเขาจะมองเอามาอยู่บ้านกู
คือเอามาอยู่ด้วยกันกับเราเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊ง แล้วเราปฏิเสธได้ไหมว่าเอ้ยไม่อยากอยู่บ้านเนี้ย คือโดยธรรมชาติจริงๆถ้าพูดตรงนี้มันดูเหมือนปฏิเสธได้แต่ในระบบพอเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปเจออะไรวะเนี่ยถ้าเราไม่เจอเพื่อนก็อยู่ไปก่อนแล้วเราค่อยปรับสภาพอยู่ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยสัญชาตญาณมนุษย์คือเราก็อยากจะแบบว่าไม่อยู่แบบ ไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวเพราะเราไม่รู้ใครเป็นใครเลยแล้วไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณมิ้นบ้านอยู่ไหนนะ อยู่สันทราย บ้านสันทรายก็ต้องมารับ มิ้นก็ต้องมีชื่อต่อแล้วมิ้นสันทราย มิ้นท์สันทรายหลวง หลวงด้วย เพราะว่ามันมีสันทรายน้อยกับสันทรายหลวง อ๋อมีแยกอีก เราสมมติว่าพี่มินเข้ามาแล้วพี่เอิญแบบเป็นรุ่นพี่มารับ อุ้ย ไอ้น้องโดนอะไรมา กินเยอะเกิน กินเยอะก็ติดคุกโอ้โหท่านข้างในเลยบ้าแดดบ้านอยู่ไหน สันทรายหลวง หลังตามเด็กสันทรายมา เด็กเหนือ บ้านเหนือมารับจะเป็นอย่างนี้ อยากอยู่กรุงเทพไม่ได้เหรอ ได้เขามาปลอมแปลงเขาไม่ได้มันเขาตรวจเลือดนะ เมื่อกี้พี่หลังบอกว่าจริง ๆ ผู้หญิงข้างในเนี่ยเขาสวยฟิลแบบนางแบบ คือปกติอะสมัยก่อนเนี่ยผมเข้าไปในเรือนจำหญิงเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอสวยพอมายุคหลังๆเนี่ยตกใจเลยผู้หญิงสวยแบบพิตตี้เลย เคยเจอทั้งสวยและโทรมเลยก็มีคือสภาพเขาแต่ละคนคือน่าสงสาร ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราสามารถพกเครื่องสำอางเข้าไปข้างในได้ไหม สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เลยยุคสมัยใหม่เนี่ยอาจจะมีขายบางเรือนจำมีลิปสติกมีปะแป้งเพราะว่าเขารู้ว่าธรรมชาติของผู้หญิงรักสวยรักงามแล้วก็มีร้านทำผมอยู่ในเรือนจำซะเลย แล้วจะซื้อยังไงคะเพราะว่าในเรือนจำมันมีเงินที่สามารถใช้จ่ายได้หรอคะ สมมุติว่าคุณติดคุกญาติคุณฝากเงินไว้ให้ คุณก็จะมีเงินในบัญชีนี้ยอดเอาไปสแกนไปจดเบิกอะไรแล้วแต่ สมัยก่อนย้อนไป10 ปีเนี่ยทั้งบุหรี่กาแฟนมข้นเป็นเหมือนกับสิ่งที่ใช้ตัวแทนเงิน แล้วสมัยนั้นนะคะอะไรที่มูลค่าเยอะที่สุด สิ่งเสพติดเนี่ยมีมูลค่าสูงมาก สมมติยาข้างนอกขายเม็ดละ350 บาท ถ้าเม็ดนี้หลุดเข้ามาในเรือนจำเม็ดละ 1,000 บาท คือมีให้ซื้อแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะซื้อ ใช่ก็คือมันเป็นการที่นักโทษแอบเอาเข้ามา ยาที่เข้ามาเป็นอะไรคะยาบ้าคะ ยาคนบ้าเนี่ยยาจิตเวชเนี่ยคนบ้าไม่ได้กิน เพราะคนดีๆไปแย่งกิน เมื่อก่อนนะคุณหมอก็จะเอายาให้คนบ้าใส่มือเลยคนบ้าก็จะเดินเข้ามาในแดนไอ้พวกเราเป็นขาใหญ่ก็จับมือคนบ้าเลยเปิดออกมาเอายาไปพอสูตรหลังก็ให้กินน้ำตามแต่คนบ้าก็กลัวไงถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาโดนกระทืบนะมันก็กลัวมันก็เอายาใส่ปากเสร็จมันก็กินน้ำให้หมอเห็น แล้วมันก็แลบลิ้นให้หมอดูด้วย ไม่มีแต่จริงอยู่ใต้ลิ้นแล้วก็อมเข้ามาและความที่เราเป็นคนที่อยากจะกินยาเมาโหยหามากเราก็เอามือเนี่ยเข้าไปล้วงถ้ามีน้ำลายของมันเนี่ยยามันก็จะเละๆแล้วก็ใส่ปากเรา กินต่อเลยเหรอเมาส์ทูเมาส์ บางคนนะขูดลิ้นเลยนะ อมมาให้อมจนมันละลายเป็นน้ำแล้วบางทีก็มาบ้วนให้แล้วเราก็กินต่อแล้วเราจะกินข้าวต่อ แล้วเอาช้อนขูดส่งกันต่อ ใช่ทายาทอสูร ทายาทอสูรเรียกทายาทอสูร อีกอย่างหนึ่งก็มีมูลค่าโทรศัพท์มือถือ อันนี้โทรศัพท์เอาเข้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะนี่คือแอบเข้า มันมี 2 วิธีคือเฟี้ยงเข้ามา จากกำแพงเหรอก ำแพง คนก็อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมในการนำของเข้ามาไปหลอกเจ้าที่บางทีเจ้าที่ครับช่วยถือกระป๋องแป้งให้ผมหน่อยพอดีแม่ผมฝากแป้งมาให้10 กระป๋องเจ้าที่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือแต่ว่านั้นเจ้าที่ก็ผิดนะผิดกฎระเบียบของเรือนจำนะก็แค่แป้งไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ว่าโทรศัพท์สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นเหมือนแบบแคปซูลเล็กๆก็สามารถใส่มาได้เครื่อง2 เครื่องซื้อข้างนอกก็เครื่องพันกว่าบาทพอเข้ามาในเรือนจำจาก 2,000ก็กลายเป็น 50,000 บางที่เครื่องเป็นล้าน มันมีกระทั่งแบบว่ารับจ้างเฟี้ยงของเข้าเรือนจำตำรวจก็จับเยอะเมื่อก่อน มันจะมียังเครื่องยิงด้วยนะ พิกัดมันจะเป๊ะมากเลย มันจะตกไปที่ในเรือนจำ พอมันพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมมันลงทุนหน่อย มันเอาเครื่องบินบังคับ แต่นี่ไม่ได้แล้วรู้ทันหมด แล้วอันนี้ขอถามเพิ่มเติมว่าในเรือนจำเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งใช่ไหมคะก็จะมีสมเด็จมันมีฉายาอะไรบ้าง สมเด็จพ่อบ้านติ๊กโกซามูไรไขควง แล้วซามูไรคืออะไรคะ เปรียบเสมือนมือปืนเลยสมมติน้องมินเข้าไปปุ๊บไอ้จ้างหลังกับเอิญเป็นซามูไรเดินซ้ายขวาก็เหมือนเป็นบอดี้การ์ด ซามูไรเขาจะมียอดมีราคา หน้าที่ก็คือตีนเพราะไม่มีใช้ตีนกับคนใช้เหล็กอย่างเงี้ย เขาใช้เหล็กเลยเหรอคะแล้วเขาเอาเหล็กมาจากไหนอะคะ ก็ในเรือนจำมันก็จะมีกองงานแรปเตอร์โลหะเขาก็จะเอาเหล็กจากนั้นมาดัดแปลงเป็นอาวุธถ้าไม่มีก็ช้อน ผมเคยเห็นหนักสุดเป็นใบพัดลมเพดานเห็นไหมเอามาเจียเหมือนหนังจีนเลยเวลาฟันกันเนี่ยมันจะกระพือปุ๊บมันหวดกันอย่างนี้เลย อะไรที่มันสามารถทำเป็นแบบอาวุธได้มันทำได้หมด ในเรือนจำสมัยก่อนเนี่ยเขาห้ามทุกคนเนี่ยมีเหล็กแหลมแบบนี้ผิด แต่มีกองงานเย็บรองเท้า ของมันเริ่มจากเจ้าหน้าที่แหละเอาเข้ามาเข็มเย็บรองเท้าเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเอาเข็มเนี่ยไปเย็บรองเท้าก็คือเข็มเย็บรองเท้า แต่ถ้าเอาไปคนเป็นสิ่งเทียมอาวุธทันทีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเริ่มจากเจ้าหน้าที่นั่นแหละเอาเข้ามา คนที่ผลิตอาวุธขายเนี่ยรวยเลยนะถ้าเป็นตัวกลมเวลาโบ๊ะเข้าไปมันจะงอแต่ถ้าเป็นตัวแบนเนี่ยตัวแบนก็จะเป็นเหล็กแบนๆเงาแวบ2 คมเวลาถ้ามันทะลุที่โครงทะลุปอดอะไรเงี้ย แล้วพี่เคยโดนแทงไหมยังไม่เคยเหรอแล้วพี่เคยโดนแทงไหม เคยจะแทงเขานี่ไม่เคยนะ อยากรู้ว่าพี่ๆอ่ะปลอดภัยไหมข้างหลัง ข้างหลังนั่นคืออะไรครับปลอดภัยไหม ข้างนอกเป็นไงดูหน้าตาดีใช่ไหม ดูบ้องแบลมาก ในคุกเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าสวยมองหน้าผมอะแล้วก็ย้อนกลับไปตอนผมอายุ15
และเข้าไปในเรือนจำเนี่ยน่ารักแบบนี้เสร็จแล้วผมก็ไปโดนพวกขาใหญ่เนี่ยกระทืบเพราะเขาอยากจะเข้าประตูหลังผม แต่ว่าผมมารอดเพราะอะไรไหมมันมีขาใหญ่กลุ่มหนึ่งช่วยไว้มีไม่ใช่ทุกคนจะมีคนมาช่วยแบบนี้หลายคนก็เรียบร้อยไปแต่ผมเนี่ยโชคดีพอขาใหญ่คนหนึงมาช่วยผมปุ๊บเนี่ยแล้วก็สอนให้เราเรียนรู้ว่าวิธีการอยู่คุกเป็นไงผมก็เลยรอดจากการโดนเสียบ เราพี่อะคะเวอร์จินไหม เข้าไปก็ใสๆเลย ยุคนั้นมันน่ากลัวมาก เป็นยุคที่เขาเรียกว่าล่าอาณานิคมทางทเวลเขาเรียกกันอย่างนี้ ทางทเวล ภาษาคุกเขาเรียกกันอย่างนี้ ผมชอบหน้าน้องมินนะคือเขามึนจริงเลยแต่ว่าไม่ได้แกล้งกันแบบ เหมือนฟังภาษาแบบคนละภาษากับเราอะ คือเด็กวัยรุ่นถ้าหลุดเข้าไปในคุกยุคนั้นน่ะน่ากลัวมาก ผมจำได้ก้าวแรกเดินเข้าไปในแดนเนี่ยคนเป็นพันเนี่ยสายตามันจับจ้องมาที่เรา มันไม่ได้มองเราแบบเป็นมิตรอะนึกออกไหมมันมองเราเหมือนต้องการอะไรบางอย่างจากเราเนี่ยมองหน้าเข้าใจได้ทีนี้มึงมองตูดกูทำไมก่อน มองเหมือนกระหายอะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยมอง อย่างนี้ ไม่ได้มองหน้านะนี่หน้าพี่เอิญใช่ไหมปุ๊บนอนหน้าปุ๊บแล้วลงมา ยังไงนะอย่างนี้เหรอ แล้วอย่างที่โดนทักว่าอะไรคะแบบหน้าอย่าง เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวน้องมิ้นต้องย้อนกลับไป18สินี่45แล้วตอนนี้มันไม่ได้แล้วไงมันหยาบก้าแล้วลองนึกภาพกลับไป18พี่จะขนาดไหนAI ทำซิในเรือนจำสมัยก่อนมันขอโทษนะมันแก้ผ้าอาบน้ำเราก็เห็นมันทำไมมันมองตะก้นเราอะ มันเหมือนมันมีมูลค่า ผมก็เลยสักกบเกิดเลยสักปิด แล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นเวลาอาบน้ำกล้าถอดเกงแล้วเรากบเกิดไปแล้วไง ตอนนั้นผมถึงขั้นบอกตัวเองโหกูอยากขี้เหร่ไม่ชอบสายตาไอ้พวกนี้เลยอะไรประมาณนี้มันมองเราแบบมันยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก ที่เขาทักกันเนี่ยคือเขาก็เป็นชายแท้ ชายแท้ที่บางคนเนี่ยติดคุกนานๆแล้วเรือนจำปิดอ่ะมันไม่ค่อยได้เห็นอะไรมันไม่ได้มีทีวีเปิดให้ดูใช่ไหมผู้ชายเนี่ยเวลาอยู่ไปนานๆเข้าเนี่ยก็คือกลายไปเหมือนมองผู้ชายด้วยกันสวย งั้นแสดงว่าถ้าเราเสียรู เสียเอกราชเสียเอกราช พูดเสียรู้ตกใจเลย อ๋อทเวลคืออันนี้เหรอคะ คุกเนี่ยมันจะเสียตรงนี้ไม่ได้ถ้าคุณเสียตรงเนี้ยเส้นทางในยุทธภพของคุณจะจบลงตรงนี้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเสียวทเวลมากเลยนะทเวลกับยิบเลยนะพักเรื่องทเวลก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะว่าเขามีอะไรให้กินบ้าง ใส่เกียร์ซีเล็งได้ข่าวมึงซีเล็งเดี๋ยวมึงได้สู้เล็งเย็นแม่ เอ้ยเดี๋ยวเว้ย เปิดโจทย์เลย ไอเนี่ยพอสั่งมาเขาก็ทำนะแต่เขาไม่ได้เสิร์ฟแต่เขาจะส่งให้อย่างนี้อันนี้ก็คือพี่ๆเนี่ยเป็นนักโทษเป็นคนที่มีพฤติกรรมเป็นชั้นดีใกล้พ้นโทษมีความสามารถในการทำอาหารก็ถูกคัดมาอยู่ที่นี่ฮะ อีกกี่เดือนนะคะถึง เดือนสิงหาผมก็ปล่อย ไม่กี่เดือนกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วดีใจด้วยนะคะ สิ่งแรกที่จะทำตอนออกคืออะไรคะ ก็น่าจะเป็นอาชีพเลยครับ ไม่กลับบ้านเหรอฮะกลับบ้านก่อนสิเดี๋ยวเพิ่งไปไหน สมัยผมอยู่ในคุกนะผมอยากออกมาทำงานอย่างนี้มากเลย ผมพยายามแบบว่ากระเสือกกระสนหยอกพอออกไปคัดเลือกอะนะไปไอ้ควายกลับไปเลยใครส่งไอ้ตัวเรียกออกมากลับไปเลยไม่เอาผมเลยฮะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะยุคนี้เหมือนกับกลุ่มคนที่เป็นอดีตผู้ต้องขังเนี่ยจะได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนได้โอกาสมากยิ่งขึ้น แสดงว่าพี่ยนต์ก็ไปสมัครงานอะไรอย่างงี้ไหม ก็เคยฮะ เยอะไหม ไม่ค่อยเยอะไปไม่กี่ที่ไม่ได้ก็รู้ตัวแล้ว แต่พี่หลังก็สมัครงานไหมคะตอนที่ออกมา คือผมออกมาปุ๊บรีบทำรอบเข้าไปเลย ผมมีปัญหาในชีวิตเยอะเหมือนพอมาอยู่ในคุกเด็กมากเข้เหมือนกลายเป็นรู้สึกว่าพื้นที่ข้างในอะเป็นบ้านของเรา ออกปุ๊บเนี่ยไม่เกิน3 เดือนเข้าอีกแล้ว พี่ก็ต้องกลับไปเติมไฟ ใช่ครับเหมือนเราอยู่ข้างในแล้วเรารู้สึกคุ้นชิน เราอยู่แล้วเราได้รับการยอมรับมากกว่าอยู่ข้างนอก ผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยคิดกลับบ้านเลยนะ พี่เข้าออกกี่รอบนะคะ คุกผู้ใหญ่2 รอบคุกเด็ก7 ครั้งรวมทั้งหมดเป็น9 ครั้งรวมๆประมาณ15 ปี ผมคุกผู้ใหญ่อย่างเดียว เข้าออก6 รอบไปมา7 คุก ก็ใช้เวลาอยู่นั้น21 ปี 8 เดือน เท่าอายุหนูเลยนะ มาเดี๋ยวเราสั่งเมนูกันดีกว่านะคะ พี่สั่งเลยดีกว่าพี่เอาอะไรดี มีข้าวหมูทอดไหมฮะ อ๋อเห็นได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอยากกินข้าวหมูทอด แสดงว่าหิวจริง ได้แล้วนี่ฮะข้าวหมูทอดโอ้โหนี่ข้าวแดงมั้ยไม่ใช่นะข้าวกล้องครับพี่อ๋อ ๆแล้วข้าวแดงไม่ใช่อย่างนี้เหรอคะ อื้อหือแดงในเรือนจำที่แดงแบบกินไม่ได้เลย คือเข้าใจผิดว่าเป็นไรซ์เบอร์รี่มาตลอด เฮ้ย เป็นข้าวแดงเป็นเกรดมาเป็นแต่มันเป็นเกรดแซดนั่นเองสารอาหารครบถ้วนนะ เช่น ถ้าโปรตีนเนี่ยจะได้จากตัวมอดสามารถจะเป็นเศษหินก้อนกรวดตะปูทรายคางคกแมงสาบสุกแล้วจะอยู่ด้วยกัน แล้วเคยเจออะไรแปลกที่สุด แปลกสุดเนี่ยเป็นตะปูแล้วก็พวกเศษแก้ว กินไปเราก็สยองไปมันคุณใส่หรือเปล่าวะเราใช่แต่ที่แบบเปิดมาแล้วมันทำให้เรากินข้าวไม่ได้อีกคือแมลงสาบที่มันสุกแล้วอ่ะ พีเตอร์ ใช่ปีเตอร์เปิดมาปีเตอร์เช้านี้อวสานข้าวเช้า
อ้ยแสดงว่าข้าวที่พี่ๆกินอ่ะไม่ได้หน้าตาอย่างนี้เลย ไม่ใช่ครับ เมนูอะไรคือเมนูโปรดพี่ ไอเดียของผมเนี่ยพะโล้เพราะแจกไข่ต้ม พะโล้ข้างในที่ผมเคยกินน้ำมันจะเหมือนน้ำมันเครื่อง มันจะมันๆเยิ้มๆดำๆบอกไม่ถูกอ่ะคือมันเป็นเมนูไข่พะโล้แต่มันคือแจกไข่ต้ม1 ใบแล้วก็ไอ้น้ำเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยอาหารในเรือนจำมันกินไม่ได้จริงพอยุคสมัยเนี้ยเหมือนกับเขาเปลี่ยนแล้วที่พอดีกรมราชทัณฑ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทำให้นักโทษอยู่ดีมีสุขถ้าไปอยู่ยุคผมเนี่ยตาย นั่นจะเป็นแกงปลาระเบิด มันในถ้วยน้ำแกงเนี่ยมันก็มีน้ำกับก้าง ซึ่งมันไม่มีเนื้อเขาก็บอกว่าเนื้อมันเนี่ยระเบิดไปหมดแล้ว อ๋อ แล้วมีกลิ่นไหม โอ้โหกลิ่นนี่คลักคุ้งแม่งคาวถึงพรุ่งนี้เช้าเลยอ่ะ อ้าวข่าวก็ไม่ใช่ปลาดิ ก็เพราะเป็นข่าว โอ้โหเนี่ยเป็นไง มาตอนนี้คือสั่งกับข้าวพี่ๆเขานะคะ น่ากินมากโดยเฉพาะส้มตำถ้าเราอยากกินส้มตำในเรือนจำอ่ะต้องทำยังไง คือส้มตำในเรือนจำยุคของผมที่เป็นวัยหนุ่มรู้ไหมเขาทำไงไปเก็บมะละกอมันจะมีต้นไม้แล้วปลูกขึ้นมะละกอก็ขโมยมาขโมยเสร็จเอามะละกอเนี่ยขูดเป็นอย่างนี้เลย ใส่ไปในขันเครื่องส้มตำทำยังไงรู้ไหมเอาผงชูรสรสต้มยำแกะใส่แล้วก็คนหน่อยกินนี่คือส้มตำ มาไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราได้กินแบบอร่อยละนี่อู้กะเพราก็สีดูดีนะคะเนี่ยนี่ไม่ได้เป็นข้าวแดงด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้าวขาว แต่ทุกวันนี้ข้าวแดงไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วครับ อดีตนักโทษนี่แหละร้องเรียน มันไม่ใช่ข้าวแดงอย่างที่คนเข้าใจพอร้องเรียนไปก็เป็นผลเขาก็ตรวจสอบหลายๆเรื่องจำใหญ่ๆว่าข้าวมันเป็นอย่างนี้นะไม่ถูกกฎระเบียบด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนเป็นข้าวขาว พอเปลี่ยนเป็นข้าวสีขาวหูไม่เป็น แล้วบางวันมาก็หูแข็งโป๊ก ไม่มีความพอดี เราจะพอดี เพราะ ได้ ว่าพี่ๆข้างในเป็นคนทำ ใช่ฮะ รสชาติไม่ต้องไปถามถึงก็มันทำทีรสชาติมันก็จะเจือจางเป็น บาลานซ์ยาก ยากมากไอ้อย่างเงี้ยไม่มีหรอก ไอ้นี่หน้าผมว่าหน้าพี่เอิญ พี่เหมาะมากเลยกับเมนูอะไรแบบนี้ ไอ้ผมอะยังพอได้ ดูหน้าพี่เอิญแล้วกินอันเนี้ย เหมือนกุมารกินน้ำแดง เนี่ยดูดิสีชมพูน่ารักนะเนี่ย คือผมจะกินอะไรดี ระหว่างสมูทตี้ด้วยกาแฟด้วย พอมาทีมา 2 น้ำเลยฮะ มาเรามาบรินดิซี่กันดีกว่า1 2 3บรินดิซี่ แปลว่าอะไร ชน ภาษาอะไร ภาษาอิตาลีค่ะ อิตาลีเมืองไหน เกรนโต แกลนโตร ใช่อยู่ภาคเหนือค่ะ ถ้าผมพูดจะเชื่อไหมว่าพี่เอิญเนี่ยมีเชื้อจีน อ๋อใช่ เหมือนอยู่นะ จริงๆ ถ้าดูโง่เฮงอ่ะ คือหน้าพี่อ่ะ ดูเป็นคนรวยเลย อ่ะขออนุญาตนะอุ้ยหูนิ่ม หูนิ่มแบบนี้แปลว่าเป็นคนไม่ดื้อ แต่ที่ผ่านมาดื้อมาก จริงเหรอคะอาจจะหูย้วยไหนของพี่แข็งไหมคะแข็งโป๊ะ เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงไม่มีผู้ใหญ่เคยบอกเหรอคะ ไม่มีเลย ไม่ใครเคยโดนพ่อแม่พูดอย่างนี้บอกมานะ หูแข็งแปลว่าดื้อ หูไม่แข็งแปลว่าแบบเชื่อฟังกะเพราอร่อยมาก เป็นกะเพราที่ถูกต้อง คือมันผัดแห้งๆ แล้วก็เผ็ด ขอชิมหน่อยนะ อร่อย พี่เอิญลองดูดิ เนาะอร่อยแบบหอม ขอชิมส้มตำเพราะมันเตะตามาก ตอนที่พี่ออกมาสิ่งแรกที่พี่กินคืออะไรคะ ข้าว ค่ะ คุณเป็นฝรั่งที่กินส้มตำแล้วฟินมาก มันไม่ใช่ฝรั่ง เป็นบักกล้วยกา อะไรนะ บักกล้วยกา คืออะไร เนี่ยเรามีทเวลแล้ว เราก็ทำให้งงเนี่ยบักกล้วยกาคือฝรั่งที่สานน่าจะหมากซีดาใช่ไหม บักซีดาครับ แต่ว่าชีวิตนี้นะ ถ้าเป็นมินนะมินจะเลือกส้มตำเป็นสิ่งแรกถ้าออกมา ถ้าเมนูพี่ตอนนั้นอยากกินที่สุดคืออะไร ยุคแรกๆตอนออกมามันจะอยากกินส้มตำอยากกินอะไรแซ่บๆพอออกมาถึงเนี่ยมันไปเจออย่างอื่นก่อน มันก็จะไปเจอพวกเคมีตัวเดิมๆก่อนพอมันโดนเคมีเข้าไปปุ๊บมันจะไม่อยากกินอะไรพวกนี้เลย คือกินแล้วมันจะไม่หิวใช่ไหมคะ ใช่ แล้วจริงไหมที่ทำให้เราตื่นด้วย ประสาทมันจะตื่นตลอด สมัยเอาที่สมัยผมเติมนะเราไม่สามารถควบคุมรูปปากไว้ได้ ปากผมจะอยู่อย่างนี้ตอนนั้นน่ะมือก็จะเป็นอย่างนี้ คือภาษาก็คือมันดีดจัดอะ อ๋อดีดอ๋อ ดีดจัดจนทำอะไรไม่ได้อะ เหมือนเคยเห็นคนแบบนี้รอบตัวอยู่นะ ถ้าทุกวันนี้เห็นอยู่ก็ใช่เลย ไปดูหนังเรื่องนาโคสก็มีพาโบเอสโคบาภาพในหนังเนี่ยคือเราจะเห็นเขาอยู่แบบสุขสบาย มีเตียงมีทีวี มีพูลแต่หนังมันก็อาจจะแบบปรุงแต่งเยอะแหละ คือใช้ชีวิตแบบปกติเลย และที่สำคัญเหมือนสามารถสั่ง
ตรงค้ายอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันมีแบบนี้ไหมคะ มีแน่นอน เพราะเพื่อนผมเนี่ยเคยขายมีเงินแบบหลาย10 ล้านเลย จากในคุกคือมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่ว่าพอยุคหลังพอมันตามจับได้เนี่ยมันก็จะต่อคดีไปถึงประหารชีวิตถามว่ามันจะมีทีวีดูไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรือนจำด้วย แสดงว่าเมื่อก่อนนี้การค้ายนี้รวย คือมันเป็นอย่างนี้นะสมมติถ้าผมอยู่ข้างนอกถามว่าทำไมคนอยู่ในคุกค้ายถึงมีเงินก้อนได้โตเร็วเพราะว่าอยู่ในคุกข้อจำกัดคือไม่ได้ใช้เงินผ่านไป3 เดือน 6 เดือนมันก็การมีเงินก้อนโตแล้ว คือเราอยู่ในเรือนจำมีโทรศัพท์เครื่องเดียวขายได้แล้ว เป็นไงพี่มิ้นฝีมือพี่ จะบอกว่าอร่อยเลยอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะคือจนอยากให้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเลยอ่ะ ตอนยุคพี่หลังนี้มีอาชีพอย่างนี้ให้ฝึกไหมครับ ไม่มีครับอาชีพในเรือนจำยุคของผมนะ เย็บแห่เย็บล่มปักเลื่อมกองงานพวกนี้เนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยว่าออกมาข้างนอกแล้วใครจะจ้างเราวะมันไม่สามารถสร้างอาชีพได้ ไอ้นี่อีกนะไอ้ถุงห้างสรรพสินค้าชั้นนำในคุกทั้งนั้นแหละที่เห็นถือหิ้วกันอยู่ อ้าวปัจจุบันเนี่ยเหรอคะ ปัจจุบันก็น่าจะใช่ด้วย จริงเหรอ ก่อนแล้วมันพับยากมากด้วยอันเนี่ยเป็นกองงานที่อำมหิตด้วย มันเป็นจิตวิทยาอย่างนี้ด้วย คือกองงานในเรือนจำสมัยก่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ใช้ลงโทษนักโทษ เพราะว่าให้นักโทษไม่เครียดก็คือมานั่งทำงาน กลายเป็นยิ่งทำยิ่งเครียดอะตอนแรกเขาบอกว่าทำให้ไม่เครียดให้ค่าเวลายอดมันเยอะอะอย่างพับวันละ500-600 ใบอย่างเงี้ยโอ้โห คือยุคสมัยเนี้ยผมว่านักโทษเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในเรือนจำเนี่ยถ้าเขาคิดดีหน่อยนะโอกาสมันจะดีขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมีการทำเบเกอรี่มีวิชาชีพต่างๆ ที่มันสามารถไปต่อยอดได้ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เรือนจำอะไม่ได้สนับสนุนเลยนะเป็นความผิดและยุคเนี้ยต่อคดีด้วยถ้าไปทำแบบเนี้ยสักลาย สักหมายถึงว่าสักแบบเนี้ยเหรอคะ ลายเนี่ย เป็นอาจารย์ศักดิ์เป็นช่างศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ เป็นกฎข้อห้ามมาตรา 72 แต่ส่วนใหญ่นักโทษหลายคนนะพ้นโทษมากลับมาทำอาชีพศักดิ์ข้างนอก แต่อาชีพสักเนี่ยที่เรือนจำไม่สนับสนุนบางทีผมยังคิดเล่นๆเลยนะไหนๆไปห้ามมันทำไม มันสร้างอาชีพได้ปล่อยมันเลย ทำให้มันถูกต้องไปเลยให้มีระบบในการเรียนเป็นชิ้นเป็นอันเป็นขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่นชเกือบทุกคนเลยไหมคะที่สัก ผมว่า 90% ยุคนั้นมันได้คล้ายๆสังคมรอยสักอย่างเราตัวเกี้ยงๆเข้าไปเนี่ยเขาไม่สักให้เรานะเขาต้องประเมินเราก่อนทรงมึงได้ยังมึงรับไหวไหมถ้าเกม คือว่าถ้าเกมสักข้างในเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาตีแบบอำมหิตเนี่ยใส่ตวนแล้วก็ขังซอย ขังซอยคืออะไรคะ ขังเดี่ยวจับไปแยกขัง อาจจะเป็นห้องแบบเนี้ยแต่ขังอยู่คนเดียวห้ามลงไปไหนอยู่แต่ในห้องนี้กินข้าวในห้องถ่ายในห้องนี้เป็นเวลาสัก3 เดือน ก็คือตื่นเช้ามามีคนเสิร์ฟอาหารให้เช้ากลางวันเย็นกินอุจจาระในนี้ปัสสาวะในนี้ ประธานโทษนะคะข้างในไม่มีส้วมเหรอคะ มันมีส้วมนะแต่เขาเรียกว่าบล็อกคือส้วมแบบจะถ่ายหนักถ่ายเบาเห็นหมด อันนี้เราคุยเรื่องกินข้าว อ๋อเป็นประจำค่ะช่องนี้เขาคุยเรื่องที่ มัน ตอน เป็นอย่าง กิ นี้ นข้าว จริงเพราะว่าเจ้าที่ต้องทำอย่างนี้เพื่อให้มองเห็นหมดว่าเราทำอะไรไม่มีการหลบซ่อน ผมไปเจอพี่คนหนึ่งทุกวันนี้เรานับถือกันคือดีเจแมนเราเนี่ยเขาบอกเขาเข้าไปเนี่ยเขารับไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องปรับตัว ในขณะที่เขากำลังขับถ่าย ก็จะมีสายตาคนจับจ้องด้วยความที่เขาเป็นดาราด้วยไงดูดาราดิ้นขี้แต่ว่า คนอยากจะคุยกับเขาตอนอยู่ในห้องไม่กล้าคุยพอพี่แมนคิดตอนนั้นแหละก็เดินเข้ามาใกล้ๆแมนเป็นไงบ้าง คือคนก็จะขี้ไอ้นี่ก็จะถามอยู่ เพราะว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่ make friend ได้ง่ายที่สุด ถูกต้องสมมุติน้องมิลองคิดดูเข้าเดือนจำหญิงเนี่ยน้องมิเห็นทุกคนมันเปิดประทุนหมดเรารับไม่ได้ อยู่ไปอยู่มาฉันต้องทำพอนั่งมันก็แลบลิ้นใส่เราก็แลบลิ้นใส่มันอย่างเงี้ยเข้าใจไหมขังหญิงก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้ถ้าคิดที่นี่ได้ที่ไหนก็คิดหมดแล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าเป็น LGBTQ อะค่ะเขาจะมีแยกไหมคะหรือว่าอยู่ มันอยู่ที่ว่าแปลงหรือยังถ้าแปลงแล้วต้องแยก แล้วถ้าเป็นเผ่านมงู ก็คือมีหน้าอกก็อยู่ในแดน ไม่ ชา รู้ ย ได้ไงวะ มีนมมีงูอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้เป็นศัพท์ที่เพิ่งเรียนรู้มาเหมือนกัน ถ้าแปลงแล้วเนี่ยจะไปอยู่คลองเปรมเขาจะมีที่รองรับอยู่ แต่ถ้ายังไม่แปลงเป็นเผ่านมงูอยู่ก็จะไปอยู่ตามเรือนจำทั่วไป บางเรือนจำเขาก็เข้มงวดเขาก็จะแบ่งห้องให้คุณอยู่สำหรับ LGBT อาจจะรวมคนชราไปด้วยเพราะคนชราภาพแล้วจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว LG มันมี2แบบข้างในคือมันจะมีคนที่ถูกเลือกและไม่ถูกเลือกไม่ถูกเลือกนี่ชีวิตก็จะไม่มีใครเอา ก็จะโดนเขาแกล้งไม่มีใครให้ค่าการทำมาหากินก็เหนื่อยหน่อยเขาทำมาหากินรายได้เขาถนัดอะไรเขาต้องไปทำอย่างนั้นโวโวเย่เย่ก็คือประเวณีนี่แหละ อ๋ออาชีพโบโบเย่เย่ โกงตึง โกงตึงๆคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ ก็คือไป ยืนหันหลังให้เขาน่ะ อ๋อไม่ทำอะไรเข้าใจละมันเหมือนมันอยู่โกงแล้วมันตึ้งคิดภาพบอกแล้วโอเค มันก็ตามภาคนะคะ ตามสภาพว่าราคาเท่าไหร่ ผมเคยเห็นถูกสุด 6 บาทตอนนั้นจะเป็นสบู่นกแก้วต่อ1เปิด ตอนหนึ่งโกงตึงๆเราได้สบู่นกแก้ว ไม่ได้แล้วถามแล้ว จะโวโวเย่เย่จะโกงตึงอะไรก็เลือกเอาทั้งหมดทั้งมวลจบที่ราคานี้ 6 บาท เมียนมันก็มีเคสที่สมเด็จเรียกผู้หญิงเข้ามาใน ที่เป็นข่าวดัง
จับเจ้าหน้าที่กันหมดแล้ว อันนั้นมันสามารถดีลอย่างนั้นกันได้จริงๆเหรอคะ ก็ไม่รู้แต่ก็เห็นที่มันเป็นข่าวเนี่ยถ้าตราบใดเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นแก่เงินอยู่นะแล้วเงินมันจำนวนเยอะเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นแบบ เจ้าหน้าที่บางคนเท่านั้นแหละ บางคน จากที่ผมแบบว่าทำงานมาอะไรมานะเจ้าหน้าที่ดีๆเยอะกว่า แต่เจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นแก่เงินจนลืมศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยครับแต่ถามว่ามันจริงไหมมันก็คงจะจริงแล้วแหละที่ผมเป็นข่าวแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วตั้งผมติดคุกมานะ เป็นการโบยเยที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นประวัติศาสตร์คุกเรา แต่ว่าทุกวันนี้พี่ๆยังติดต่อกับเจ้าหน้าที่บ้างไหมครับ ต่อฮะเพราะว่าผมกับพี่เอิญเนี่ยเราจะเดินทางเข้าเรือนจำทุกเดือนเข้าเป็นวิทยากรบ้างไปช่วยเหลือขนมไปแจกให้กับเพื่อนนักโทษเหมือนกับเข้าไปสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาเอาดนตรีเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราเข้าไปพูดเราไปแชร์ประสบการณ์ว่าเนี่ยตอนเราไม่ดีเราก็เข้ามาอยู่อย่างนี้แหละแต่ตอนนี้เราปรับปรุงตัวแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันจะฟังผมสักกี่คน แต่คนสองคนก็ดีแล้วสำหรับผมก็เป็นบุญกุศลแล้ว แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่ๆแบบอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย ถ้าผมเนี่ยศาสนาผมมาเข้าศาสนาคริสต์อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคือผมมีประสบการณ์ในการอธิษฐานบางอย่างในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้และพระเจ้าองค์เนี้ยประทานบางอย่างให้ผมก็กลับใจแล้วก็เริ่มเดินตามทางศาสนา มันก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเรารู้สึกว่ามันชีวิตมันก็ค่อยเปลี่ยนขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าพี่เอิญนะคะ ผมมันมาจากการสูญเสียอิสรภาพ เสียความเป็นตัวตนเสียอะไรไปเยอะๆตอนแรกยังไม่รู้สึกพอมารอบสุดท้ายเนี่ยเสียพ่อแม่หมดเลยมันเคว้งคว้างมากเราก็เริ่มมองย้อนกลับไปเฮ้ยเราเสียเวลากับอะไรอยู่ตั้งนานว่าทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรเลยมาคิดได้เราก็มันเลิกดีกว่า แล้วเราบวกกับว่าตอนเราอยู่ในเรือนจำใช่ไหมมองรุ่นพี่จิ๊กโกนักเลงเป็นไอดอลเราอยากเป็นอย่างเขาเราจะได้สบายเราจะได้มียอด พอวันเวลาผ่านไปรุ่นพี่พวกเนี้ยมันแก่ก็ยังติดคุกอยู่ในคุกเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าแก่แห้ แก่แฮก แก่แห้ก็คือแก่เหี้ยนี่แหละ โอเคโอเค 50-60 ยังไม่เลิกติดคุกเนี่ยเด็กมันไม่เคารพนะผมคิดว่าถ้าเราไม่เลิกดีวันดีคือเด็กแม่งตบเราด้วยเมื่อก่อนกวนตีนเมื่อก่อนทรงแย่ไอ้สัตว์แม่งตบอีกเนี่ยแล้วพอไว้แค่นี้เส้นทางในยุทธภพนี้ไว้แค่นี้กลับมาใช้ชีวิตข้างนอกก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็พูดจาอย่างเมื่อกี้นี่แหละแม่ไอ้สัตว์เนี่ยแม่ไหนก็ทุ้งแม่มันเป็นอย่างนี้เลย อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าคุณเดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ยหนมน้าล่ะ มันจริงๆนะมันอยู่ที่ตัวบุคคลเนี่ยคุณโดนล็อกเป้าก่อนแล้ว หน้าตาผิวพรรณโดนได้ค่อยๆเข้าไปเจาะก่อนเข้าไปเจาะด้วยวิธีที่ปานีประนอมที่สุดก็คือเอาขนมไปให้มันจะเป็นลักษณะให้น้องกินอะไรยัง เลยค่ะ นี่แหละพี่ให้ จะดีเหรอพี่ เอาไปเลยพี่ให้มีเยอะกินได้เลยนี่มีอะไรกินได้เลย ขอบคุณอันนี้ให้ขนมเหรอคะ ครับผมกินไปเลยกินของเขาไปแล้วดึกดื่นกลางค่ำกลางคืนมาแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้คนมันเยอะมาแบบทหารราบมาแล้วก็สะกิดน้องว่าไงหนมน้า ขนมชื่ออะไร หนมน้ากินหนมน้าไปแล้วเราไม่รู้ไงเราเข้าไปเราคิดว่าเขามีเมตตากับเราให้ขนมเรากินเสร็จแล้วเขามาทวงเราเลยแต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็หันหลังมา แล้วเราก็เขาได้ไหม คือคนที่จะมาให้เราแบบนี้แล้วมาแบบนี้ได้เนี่ยเขามี power พอสมควรอันนี้คือแบบสวยงามนะ อันนี้คือ ถ้าแบบยุคผมเนี่ยไม่มีขนมทืบจับแก้ผ้าคือมันโหดร้ายนะผมบอกว่าในโลกในเรือนจำเนี่ยมันในกฎระเบียบของเรือนจำเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ความน่ากลัวในคุกคือกฎระเบียบของนักโทษด้วยการที่ตั้งขึ้นมาเองเนี่ย ตอนอยู่ข้างในก็จะมีหลายๆคนที่เขาคิดได้ แล้วก็อยากจะแบบมาเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน คนเนี่ยมันคิดได้อยู่แล้วในคุกอะแต่มันได้แต่คิดเนี่ยคือคิดได้แล้วเอาออกมาเช่นหลักเลิกยาฉันจะเป็นคนดีก็เนี่ยถามมันก็คิดได้หมดอะพออิสรภาพมาปุ๊บทำได้ไหมคนที่เป็นอดีตโทษกลับตัวในสังคมไทยนะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยนักโทษมีเป็น10 ล้านเราไม่สามารถจะเห็นคนที่แบบเขากลับตัวได้แบบเนื้อ100%แล้วเขาเปิดเผยเราหาข้อมูลตรงนั้นไม่ได้เห็นอยู่10 คนที่กลับตัวได้แต่นักโทษมี300,000มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม เจอเยอะคนที่ออกมาแล้วกลับตัวได้จริงๆแต่เขาไม่เปิดเผยเขากลัวว่าถ้าเขาเปิดเผยไปเนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่กิจการอะไรที่เขาทำอยู่มันจะมีผลได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยอะไร แต่ว่าทุกวันนี้พี่ๆก็แบบว่าเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทำงานอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วผมมีอาชีพเป็นช่างทำกีตาร์เสร็จแล้ว กีตาร์เหรอ ใช่เป็นช่างทำกีตาร์แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยมันโด่งดังแต่ไม่ได้เป็นครูหรอกก็คือมีโอกาสไปออกตามช่อง YouTube ต่างๆเพราะว่าเรามีประวัติเป็นอดีตโทษแล้วเราเรียนเก่งพอวันนึงเรามาทำเป็นช่อง YouTube มาทำแล้วก็ทำรายการนึงชื่อรายการนช.ไม่ใช่กันเนื่องจากพอผมกับพี่เอิญทำมาได้สักพักเรายืนได้แล้วทุกวันนี้ผมหาทุนช่วยเหลือกลุ่มนักโทษที่พ้นโทษออกมาและต้องการจะสร้างอาชีพเริ่มต้นในการทำอาชีพเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมให้ทุนทรัพย์เขาให้เขาไปต่อยอดแต่เราไม่สามารถช่วยได้ทุกคนเราก็จะดูคนที่ผ่านเงื่อนไขเราผมทำแบบนี้มาก็นานพอสมควรก็เห็นหลายคนกลับเนื้อกลับตัวได้เยอะเข้าไปให้พี่เอิญเป็นวิทยากรผมเข้าไปบอกเขาว่าถ้าพ้นโทษออกมาไปไหนไม่รอดให้ติดต่อผมใน100 คนเนี่ยมันจะมีติดต่อผมอยู่น้อยสักคน2 คนแล้วเราก็มาดูว่าเราสามารถช่วยอะไรเขาได้เพราะถ้าเกิดคนนึงเนี่ยเขากลับตัวได้เนี่ยเราเท่ากับเราได้ช่วยสังคมถ้าเกิดเขากลับตัวไม่ได้เขาวนลูปไปขายยาเหมือนเดิมมันจะทำร้ายสังคมเหมือนเดิมงั้นบางทีการเริ่มต้นชีวิตของคนเหล่านี้มันไม่ได้เริ่มต้นจากเงินทุนเป็นหมื่นเป็น20,000 30,000ไม่ใช่
4-5,000ก็สร้างอาชีพได้แล้วคืออย่างผมอะกับพี่เอิญเป็นคนผ่านเรือนจำแต่วันหนึ่งเรากลับได้รับโอกาสและมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย เราเห็นคนคุกเยอะแยะเลยเขาไม่ได้เลวโดยสันดานสิ่งแวดล้อมสภาพครอบครัวแย่มันทำให้เขาเนี่ยผิดพลาดกลับเข้าไปอยู่ในนั้นเขาก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ว่าพอมีสลักหลังแล้วเนี่ยมันไปต่อยาก ก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปมาจากสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งแรก อยากรู้ว่าถ้าเป็นคนดังเวลาไปอยู่ข้างในอะคะถ้าเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยมี ยุคนี้มันเหมือนจะเริ่มมีละเพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมดถ้าเราเข้าไปข้างในอะเราจะมีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่นเขาไหมคะหรือว่าเท่ากันหมด ศิลปินดาราคนเนี้ยเขาจะได้สิทธิพิเศษมากกว่านักโทษอื่นไหมได้จากกลุ่มนักโทษด้วยกัน 1. ศิลปินดารามีเงิน 2. มีชื่อเสียงบางทีบางเจอปุ๊บเจอน้องมิ้นคืออยากเข้าหาอยากเข้าคุยน้องมิ้นนอนไหนเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวที่เปิดที่น้องมิ้นนอนซิ อยากเป็นเพื่อนดารา หนูไม่อยากซักผ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างหลังก็ได้เดือนละ300เอาเงินจ้างเขาได้มันเป็นสิทธิพิเศษที่มาจากนักโทษด้วยกัน ส่วนจากเจ้าหน้าที่ผมเห็นอย่างนี้ คุณเป็นดาราคุณมีความสามารถอะไรเขาก็ต้องใช้คุณให้ถูกทางงานในเรือนจำมันมีหลายอย่างอย่างเงี้ยคุณเป็นดาราคุณเป็นคนดังเขาให้คุณไปนั่งพับถุงมันก็ไม่ใช่เรื่องคุณก็ไปอยู่โครงการทูบีนัมเบอร์วันอันนั้นเขาร้องรำทำเพลงแสดงออกอยู่แล้ว ที่แพทเพราะว่าแพทเนี่ยเป็นคนมีความสามารถในการร้องเพลงเจ้าหน้าที่เห็นก็ไปสอนนักโทษร้องเพลงเอาไปสอนนิกิต้ายกใหญ่พิเศษโลโซเนี่ยเป็นนักร้องก็คือสอนเลยสอนดนตรีสอนทุกอย่างสมมติน้องมิ้นเข้าไปยุคนี้ทำ YouTube น้องมิ้นก็ไปสอนเขาทำ YouTube เขาจะมีช่องชาแนลของแต่ละกลุ่มเป็นบางเรือนจำนะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็มีละ โอ้โหแล้วคดีอะไรคะที่ถือว่าเป็นคดีที่นช.ด้วยกัน หรือว่านักโทษด้วยกันไม่เอาเลย ทางเพศกับเด็กทำร้ายบุพการีอะไรพวกนี้คนคุกเขายังไม่ค่อยชอบนะแต่เนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่คนร้ายมันเป็นคนที่ เกินความเป็นมนุษย์ ใช่มันเกินไป ผมเห็นพวกคดีเกี่ยวกับเพศเนี่ยพลาดเข้าไปไม่ทันได้ออกศาลเลยตุยแล้วปล่อยก่อนกำหนด จริงๆนะถ้าเกิดเสียชีวิตในเรือนจำปุ๊บเดี๋ยวเขาจะประกาศปล่อยทันทีสมมติผมเป็นผม ฟังรายชื่อปล่อยตัวกรณีพิเศษหลังพระนครเนี่ยก็จะรู้กันทั้งคุกแล้วว่าหลังตุยแล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าเราตุยในคุกแบบดึกๆอย่างเงี้ยแล้วยังไงคือเราต้องนอน โอ้โห คือผมมีประสบการณ์มีเพื่อนคนหนึ่งมันเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนกินยามาแล้วมันเอาไม่อยู่ เจ้าที่หมอขึ้นมาดูโอเคเดี๋ยวเช้าเจอกันเราก็นอนกับมันไปเลยเอาไม่ได้ ไปแตะไปต้องไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ พี่ก็นอนข้างๆเลย 30 คนมันไม่ได้นอนคนเดียวไงมีเสียชีวิต1 คนไอ้สาย4 คนก็จะถอยออกมาหมดเลยร่นไปอยู่หน้าห้องกันหมดเลย ความเป็นความตายสำหรับเราเนี่ยมันเฉยมากอะแรกๆก็กลัวอยู่ไปอยู่มามันชินไง มันทำให้เรากลายเป็นคนจิตมันจะหยาบก้านคือมันทำให้เราเห็นเรื่องนี้เป็นปกติ เพราะถ้าเราไม่เห็นเป็นปกติเราก็อยู่ไม่ได้ ไม่แน่ใจเป็นเจ้าหน้าที่หรือใครเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็น FC จากเรือนจำเขาบอกว่าชอบเปิดให้นช.ดูเขา ถ้าเขาพูดขนาดนี้น้องมิ้นคิดเองไม่ได้เลยใช่ไหมว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ถ้าเขาบอกอยู่ว่าจะไปเปิดให้นช.ดูเนี่ย เมื่อก่อนมีสัญญาณชัดครับจากคลองเปรมไอ้คือจากข้างในยุคที่สมัยนักโทษมีโทรศัพท์ใช้ แต่ยุคนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เขาไปเปิด อย่างรายการเนี่ยที่เราถ่ายกันเนี่ยได้เข้าไปอยู่ข้างในแน่นอน สวัสดีค่ะพี่นช.ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ออกมาแล้วเจอกัน แล้วฝากด้วยเรือนจำหญิงเผื่อได้เข้าไป ฝากเพื่อนๆเรือนจำหญิงด้วยนะคะ ถ้าเข้าไปดูแลมินดี เยี่ยม หรือว่าใครมีเปิดร้านอะไรในอนาคตคอมเมนต์มาบอกแล้วค่ะเดี๋ยวทางช่องจะไปรีวิว หรือว่าอยากให้แบบไปเดินสายก็ไปด้วยได้นะ แต่สมมตินักโทษนั่งกันอยู่300 คนนั่งกันอยู่เนี่ยฟังน้องมินพูดน้องมินจะให้กำลังใจอะไรเขา ไปอย่ามาสู้ริงนะ สีแดงงาน เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือพี่หลังจะทำเมนูคนคุกให้กิน เหมือนเลยไหมหรือว่าดีกว่า ผมจะเอาให้เหมือนที่สุด เคยกินนี่ไหมแซนด์วิชทูน่ารู้จัก A B C บทไหม ขนมอัลฟาเบต แปลว่า พยัญชนะ ขนมไม่ใช่ อันนั้นเส้นเป็นเส้นตอนนี้นะคะพี่ๆจะให้ลองชิมขนมน้าเนี่ยแหละ คือง่ายๆเนี่ยในเรือนจำเขากินแซนด์วิชทูน่าเหมือนกันนะเขามีแซนด์วิชทูน่าแบบของเรือนจำนะเคยกินไหม ไม่เคยค่ะยังไม่เคยเข้า ต้องใช้นมข้นงงแล้วสิเดี๋ยวดูวิธีการเปิดนมของพี่เอิญก่อน ใช้ช้อนฮะ ได้ช้อนเลยโอ้ โหเป็นไงดูนะฮะในเรือนจำมันมีแต่ปลาป๋องแบบนี้แมคคาเรล วิ เขาก็จะวิธีการของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้รับประกันอร่อยแน่นอน กูดไหมคะ กู๊ดมากๆในเรือนจำเขาเรียกวิ่งนะวิ่งนี่คืออร่อย เปิ๊บนะฮะดูนี่ วันนี้ถึงหรูหรามากแล้ว อันนี้ถือว่าหรู สนุนราคาในเรือนจำจะขายเนี่ยแพ็คใส่ถุงพลาสติกด้วย15 บาทลองชิมดูซิว่าเหมือนทูน่าไหม มาครั้งแรกแซนด์วิชทูน่าในเรือนจ ลอง ำมันเข้ากันจริงเหรอ มันไปกันได้ คล้ายไหม อร่อย
โหเขาก็มีวิธีดัดแปลงเนาะ เขาให้ชิ้นไม่กินเลย มันจะคล้ายทูน่าขึ้นเพราะมันจะละมุนขึ้นให้ 12 เต็ม 10 บางทีก็วิ่งมันมีวิ่ง 2 แบบวิ่งแบบอร่อยกับวิ่งเข้าบล็อกไปเลย แตกมี2 แบบ ส่วนขนมที่ 2 เนี่ย ที่ผมบอกว่า A B C บทส่วนใหญ่เนี่ยคุกเด็กหรือสถานพินิจอะฮิตกินกัน เด็กจากสถานพินิจเวลาพ้นโทษอะไรปุ๊บเนี่ยก็ไปติดที่เรือนจำวัยหนุ่ม ก็นำอารยธรรมของศาลเด็กเนี่ยไปด้วย เดี๋ยวดูซิว่าอันนี้วิ่งหรือเปล่า วิธีการมันจะเป็นแบบนี้ ใส่มาลองใส่มาฮะสัก 3-4 กำมือ ไอ้ล่าสุดเรือนจำเขาจับนะ ไม่ให้ดัดแปลงสภาพ อะขนม ไม่รู้แม่งสรรหาจับไม่รู้จับทำไม หมายถึงว่าถ้ากินต้องกินอย่างนี้ กินอย่างนี้ได้เอาไปขายไม่ได้ บางคนกินในเรือนจำแบบดูมีฟอร์มหน่อยนะก็จะเหมือนกับเอา A B C เนี่ยใส่ไปในขันแล้วเอานมข้นเนี่ยราดแค่นี้ก็กินได้แล้วหวานแต่ของเราไม่ใช่แบบนี้ดูซะเขาเรียกว่า A B C บทแบบนี้ขาใหญ่แอบกินนะทนไม่ได้เห็นไม่ได้ งั้นถ้าขาเล็กๆก็กินไม่ได้ ได้ คนละขาค่ะ ความเป็นคนคุกความเถื่อนน่ะให้ไปกินอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะที่อะไรวะเนี่ยกูอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ามั มันก็เลยต้องมาดัดแปลงให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย เดี๋ยวมันจะดูมุ้งมิ้งไป นี่ถ้ามีเวลาบดแบบว่าละเอียดจริงๆนะเขาเรียกอะไรนะ เดียวดายเอามาบดผสมนมอะไรอย่างเงี้ยเอามาปั้นเป็นลูกเป็นก้อนเป็นอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เดียวดายเหรอคะ เหมือนกันลักษณะการทำเหมือนกันแต่เรียกว่า A B C บทแล้วก็จะมีการใส่นมเข้าไปแล้วก็บดนะ วิธีการกินจะเป็นอย่างนี้ใจเย็นพี่เอิญ ฮะ นี่เป็นแท็กติกเขาต้องกินในถุงอะภาชนะไม่มี อย่างนี้เลย อันนี้ถือว่าเป็นของท็อปพรีเมียมเลย ประมาณนี้ที่คนคุกเขาชอบทำกัน ว่าอยู่รอดได้นะคิดว่าอยู่ได้นะ ได้ไหม แต่ไม่อยู่ดีกว่า อร่อย คือถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงเหมือนพวกโมจิเวอร์ชันไทยแลนด์เนาะอืม กินเหมือนแบบนิดเดียวอ่ะมันไม่ใช่บินที่เรารู้จักอ่ะมันต้องแบบนี้แหละใช่เลยอ่ะ เกเต็มเลยอ่ะ เชื่อไหมกินอันนี้เสร็จอ่ะ คือวันนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะ มันแบบมันน้ำตาลขึ้นอ่ะพุ่งปรี๊ดอ่ะ แล้วมันติดเหงือกด้วยนะ ต่อไปนี้นะคะ ใครเหนื่อย เดี๋ยวเราจะทำเมนูนี้เป็นเมนูประจำมันดีกว่าแบบกาแฟนะ ใช่ครับผม Energy บูดแต่ว่ามิ้นกินคนเดียวจะดีเหรอคะ เอาแล้วไง ชีวิตผู้นำเขาไม่รอช้าอยู่แล้ว อย่าคำเล็กนะคำใหญ่ๆหน่อยน้องได้เหรอ ตอนนี้คือรู้เลย ได้ทั้งสับทั้งทเวลโคตรวิ่งโวโวเย่เย่ ยังผ่านเนี่ยโคตรวิ่งไม่ผ่านคือตุ๋ยดุ้ย แต่ตุยดุ้ยก็แปลว่าอันนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ นั่นกระดุ้ย ตุยดุ้ยกะดุ้ยไม่เหมือนกัน ถ้าเราไปถิ่นธุรกันดารเนี่ยเรียกโซโหนิรันโทน้ำไฟไม่เข้าพื้นดิน เมคเซนส์มันฟังดูโอ้โหโซโหนิรันโท แต่ถ้าหนักกว่าโซโหนิรันโทนี่ก็สับโอโฮคือมึงแม่งโคตรสับโอโฮเลยว่ะคือไม่ได้เรื่องไม่ผ่าน แล้วถ้าสะบึ้มอะ จะบึ้มนี่ก็ต้องภาคใต้หรือเปล่าบึ้ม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  เฮ้ยแต่ว่าเรามาขนาดนี้แล้วอะเราไปดูผลงานพี่ๆเขาดีกว่า ว่าเขาขายอะไรกันบ้างเป็นผลงานนช ฝีไม้ฝีมือของพี่น้องผู้ต้องขัง มีฝีมือนะบอกให้ก่อนคนคุกมีฝีมือเยอะ แต่อยู่ไม่ถูกที่แค่นั้นเอง มาเดี๋ยวเราอาจจะได้กระเป๋าใบใหม่หรือหมวกใบใหม่อะไรอย่างนี้นะไปเดี๋ยวไปดูกันข้างในค่ะ เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันดีกว่า มีงบให้ คนละ50,000ใช่ไหม50,000 กีบโธ่ พอพูดถึง50,000 กีบข้างในเขามีชาติพันธุ์กะเหรี่ยงพม่าเลย นี่เลยคนที่เจอมาเลย กะเหรี่ยงพม่ามอญอาคา ส่วนใหญ่เขาติดกันเรื่องอะไรคะ ก็จะเป็นคดีเดิมๆทั้งคดีพรบ นี่นะเวลาคนต่างชาติทะเลาะกันเป็นไง จะดูก็แตกตื่นดีนะพม่ากับกะเหรี่ยง เขาไม่ถูกกันทางประวัติศาสตร์เขาเลยเนี่ยแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยพม่าย้ายมาเรือนจำนี้คนเดียว แล้วกะเหรี่ยงล้อมไว้เขารวมตัวกันเนี่ยหลายร้อยคน ในความเป็นคนไทย ไม่เคยเห็นมาก่อน มึงรวมทำไมวะสุดท้ายไปเจรจาบอกให้มึงรวมกันทำไมมันก็บอกอ๋อไม่มีแล้วพี่แกะโจทย์โจทย์มึงใครวะพม่าพี่แม่งย้ายมานั่งอยู่นะเดี๋ยวผมไปจัดการแม่งก็เดินไปหน้ามือจากูได้ยี่กูจ่าแม่งเลยมันก็สร้างเสียงหัวเราะตลกขึ้นมาไงคือมึงไม่พูดภาษาพวกมึงอ่ะคือมึงก็พูดแบบพวกมึงกูก็เข้าใจได้อยู่ไม่แบบก็พูดไปผมก็เลยถามว่าทำไมต้องพูดภาษาไทยบอกไม่ได้พี่ขออยู่ไทยต้องพูดภาษาไทย ให้รู้ว่าเก๋า เก๋าอยู่มานานแล้วคือคนไหนพูดไทยไม่ได้ลำบากติดคุกลำบาก สมมติปุ๊บพูดเป็นแบบเมื่อกี้ไป มันต้องแห่เลย เอาแอบมันจาก็ได้บ้า
ดึก แต่ผมไม่ชอบเวลามันเรียกผมเรียกชื่อเนี่ยพี่พี่เอ๋ดูยังไงก็ไม่รู้อะมึงไม่เรียกกูดีกว่า แล้วเวลาเขานับจะไม่เหมือนกันนับ1 2 3 4 5 6 7นับให้ครบเนี่ยถึงเวลาถ้าเป็นพม่ากะเหรี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าเป็นมอญจะแป๊ดเลยนะ ยังไงคะ แป๊ด90จะเป็นอย่างนี้เลย ให้เราจะเข้ามาซื้อของ ก็พี่หลังอ่ะบอกว่าไหนเล่าซิอย่างเงี้ยพี่เหมือน transformer ทานฟอร์เมอร์สปริง มีอันไหนที่พี่เอิญเคยทำไหมครับตอนอยู่ข้างในเนี้ย เคยแต่ขัดโต๊ะฮะ วิมีของเยอะนะคะ ดูซิว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้างเอานี้ อันนี้เอามาห้อยกระเป๋าได้เลยนะเนี่ยอุ้ยขาย100 เดียวเอง เป็นงานฝีมือด้วยอ่ะ หัตถกรรม คือมันเป็นงานฝีมือแล้ว อันนี้ ขายรา เป็น คาเนี้ย ถังหญิง เดี๋ยวมิ้นซื้ออันนี้ดีกว่า เราต้องหยิบอนละพันหยิบอนละร้อย มันเกี่ยวกับความน่ารักเข้าใจไหม ถ้าเราได้นั้นกลับไปบ้านนะเป็นสิ่งที่น่ารักมากเลย อะไรอ่ะ หยิบใส่ไส้ นี่มันใช้ไม่ได้นี่ไปห้อยกระเป๋าได้เนื้ออกปะ ครับ เป็นบ้านเดียวกันเลย บ้านเดียวกัน3 คนเราชื่อบ้านเราชื่อบ้านปักหมุดเฮ้ยโคตรเจ๋งเนี่ยเอาหมดไอ้นี่กูเอิญปักหมุดแม่กูปักหมุดไว้แล้วเจอกูได้ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นด้วยอยากดูหีบที่พี่หลังสงเมื่อกี้ติดซ้ำเนียงมาแล้วนะสงใจ หีบอ่ะไอ้นี่เขาทำเองเหรอเนี่ย อยากได้จริงเหรอ ไม่เขาไม่นะ ถ้าอยากได้จริงเดี๋ยวให้ เป็นไม้เอากล่องวาย ใส่ไวน์ในนี้เลยเหรอ ใส่ตู้เย็นดีกว่าไหม ไวน์ทั้งวัน เอาขี้เลื่อยมาปั้นเป็นนู่นนี่เขาปั้นเป็นตัวเรายังได้ เหรอ มีขี้เลื่อยไหมคะ โอ้ขายดี เบสเซลเลอร์ โนมินถามก็ไม่ถามว่างานปั้นขี้เลื่อยเดินเจอเจ้าที่บอกมีขี้เลื่อยไหมคะ เขาก็งงเลยอะไรว่ามีขี้เลื่อยไหม อันนี้ก็วาด ใช่ครับแต่ในคุกมีคนมีฝีมือวาดรูปเก่งเยอะนะเยอะมาก เครื่องเป็นเครื่องขายออก ราคาเท่าไหร่ฮะ ว้าว งานฝีมือเราต้องให้นะ แล้วนี่มันราคาเท่าไหร่เสื้อตัวเนี้ย อันนี้ก็คือเขาทำกันเหรอคะ เสื้อสูทผมมาอยู่ในนี้ได้ไงวะ ลองไหม ไหนๆก็มาละใส่เลย พี่ดูเหมือนบาบาชิโน่เลยอะชาวรากาซิ ชาลาดัส sono il padrino โซโนอิปรติโน แปลว่าแบบเหมือน Godfather ฟาเธอร์เอาปาชิโน่ มันยากตรงลิ้นรัวด้วยแกตริโนตริโน เป็น Godfather อีกคนไหม คนที่ ไหนโชว์ภาษาอิตาลีสิคะ เอซีมิลานยูเวนตุสนาโปลีทีมฟุตบอลทั้งนั้นเลย นี่ก็พูดได้เหมือนกัน พูดยังไง Ferrari Lamborghini Cappuccino Arigato อาริกาโต้ไม่น่าใช่ มันโตๆพอดีค่ะ For you ขอบพระคุณมากครับ เฮ้ย ดอก เล่นผิดดอกป่าวะบอกบัวไหว้พระหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เจนแซดอะน้องๆเขาจะไปถ่ายคอนเทนต์ที่สะพานพุทธ อันนี้เรื่องจริง ใช่ ไปเจนพี่เอิญกับมิ้นเดินสะพานพุทธกัน แล้วก็ใส่เพลงอันนี้ ถ้าหากวันนี้นั้นใจมันดึงสาระเพลงอะไรวะ เราให้ดอกบัวเหมือนเราเคารพมากๆเดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยให้ แต่ละอย่างที่ให้อันนี้ พี่เอิญพี่หลังบอกว่าเอาไปทำอะไรเนี่ย แต่มันไว้ประดับบ้านไง เหมาะกับพี่มากว่านะ ดอกบัวนี่ หอมไหม ก็พอได้ พอได้นะ นี่ผมได้มา 2 อันนี้นะฮะ เป๋าใส่อะไรสักอย่าง เป๋าใส่ พร้อมดอกบัวนะฮะ3 ดอกนะฮะะไร 3 ดอกขาวๆ น่าจะดอก นี่เป็นดอกไม้นะฮะครับ ก็ดอกไม้ เอาจริงๆนะทุกคนพอได้มาที่นี่เนี่ยรู้สึกเหมือนแบบได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยแล้วดีใจมากนะคะ ที่มีสถานที่แบบนี้นะคะ ให้คนที่เคยพลาดเนี่ยเขาได้มาเรียนรู้ได้กลับมาใช้ชีวิตเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะ ยังไงนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองละกัน เพราะว่าพี่ๆหลายคนที่นี่เนี่ยเขามีความสามารถแล้วก็เป็นคนเก่งหลายๆคนเลยลองแวะกันมานะคะ ก็วันนี้นะคะก็สนุกมากๆได้เจอพี่ๆทั้งสองนะคะเหมือนได้เปิดโลกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสังคมข้างในแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตพี่ที่มาแชร์นะคะเผื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่แบบว่าบางทีเขาอาจจะพลาดแล้วอยากจะแบบว่าออกมาแล้วทำงานแล้วก็แบบเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะขอบคุณพี่ๆมากๆที่มาแชร์ตรงนี้นะคะพี่ๆอยากจะฝากอะไรไหมคะ ก็ฝากติดตามช่องหลังพระนครออฟฟิเชียลด้วยฮะถ้ามีคนตามถึง1 ล้านพี่เอิญจะได้แต่งงานสักที จริงเหรอคะ พอบอกว่าเดี๋ยวจะพี่เอิญแต่งงานไม่มีใครกดสับตะไคร้ ไม่อยากให้ผมแต่งงานกัน อยากให้ผมเป็นโสดอะไรอย่างเงี้ย งั้นเอางี้ไหมถ้า1 ล้านปุ๊บเดี๋ยวไปเดทกับพี่เอิญ1 วัน ใครอะใครไปเดทกับผมใคร ไปเดทเป็นพ่อบ้าน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันเบาไปป่ะ1 ล้านต้องมีอะไรกระตุ้นกว่านี้นะรู้ละเราต้องโมเอคนดู โมเอะ โมเอ ช่วยขอหน่อย โมเอฝาก subscribe ช่องที่หลังพระนครด้วยนะ
ลองพี่เอิญสิผมไม่เชื่อว่าพี่ทำอะไรไม่ได้ พี่ทำได้ทุกสิ่งไป โมเอโมเอ โมเอ ฝากซับ ฝากซับ ตะไคร้ ตะไคร้ ล้างหลัง หลัง เอิญ เอิญ วัดใหญ่ วัดใหญ่ จบแล้วที่ทำมาทั้งชีวิตจบแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะบริจาคช่วยให้พี่ๆเขาจัดกิจกรรมในคุกนะคะ แล้วก็ใครที่อยากอุดหนุนสินค้าที่นี่นะคะเขาก็มีเสื้อนะคะ แล้วก็มีของเยอะแยะมาก แล้วก็อยากให้ลองมาทานนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมาก บอกเลยว่ากินแล้ววิ่งยังไงก็ถ้าอยากให้พี่ๆหรือว่ามิ้นไปไหนด้วยกันลองคอมเมนต์มาหรือว่าให้ไปช่วยหรือทำกิจกรรมอะไรในเรือนจำก็คอมเมนต์มานะ เนี่ยผมอยากจะพาเขาไปกินข้าวในคุกเนี่ยสนใจไหม ไปได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ใครอยากให้ไปทำกด1นะคะ ใครอยากเห็นคุณมิ้นเข้าคุกจะได้สมใจว่าสภาพเป็นยังไงน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนที่สังคมเขาตาหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปได้แต่ขอไปแบบสมเด็จนะ ทุกคนฝาก subscribe ช่องปังบุญชาแนลนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปติดคุกแน่ ไม่สมเด็จด้วย คนจริงพูดจริง เพราะอะไรรู้ป่ะ เราเป็นพี่น้องเดียวกัน ไปทุกคน ไปแล้วนะคะ เฮ้ย กดซับยัง อย่ามาซูหลิงซีเหล่งตีเล้งซ้อเล้งนะ ซับด้วย เฮ้ยทำไมนะ จำได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกงเกะนะ เอาอย่างนี้ 3 คนถ้าเราไม่อยากกินอาหาร พร้อมกันเลยนะ ให้น้องพูดว่า you want butter chicken มา You want butter chicken นา นายี่ไม่ใช่คำหยาบเลย ไม่ใช่คำหยาบ คือพี่อย่าคิดไปไกลกับนาฮิ ใส่ดีนะ แต่เวลาพูดอะสำเนียงมันไปไง นายี่ ปีหนึ่งไอ้เข้ามา โอ้บาโฮใจก็ไอ้เป็นคนเมือง อันนี้พี่เอิญวัดแมว เขาพูดหลายภาษามากเขาจับทางไม่ถูก อันนี้ก็มีของที่ระลึกจะมอบให้นะครับไม่เห็นบอกว่าชอบเชลซีจะได้เดินไปกับขาเราไปตลอดชีวิตไปด้วยกันไปพร้อมกับเชลซี ก็แชมป์โลกอ่ะ ไม่ได้มันเป็นความสำเร็จเก่าๆนะฮะอันนี้เอาไป เราอยู่คู่กันดีกว่า เพื่อนรักเพื่อนยาก ใครคนทำว่าอยากเห็นหน้าแล้วทำมาแค่2 อันด้วย พี่คะทำไมทำเชลซีมาเยอะขนาด นิวลีพี่กามอบขนาดเนอะอยากให้เธอเรียกว่า baby